สวัสดีครับท่านที่เคารพครับวันนี้สูตรลับรหัสรวย2ตัวร่างงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2560โดยอาจารย์นำโชคคนสร้างสูตรก็ได้นำสูตรลับรหัสรวยมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งครับเราจะมาเปิดเผยสูตรลับที่จะเป็นเลขเด่นของ2ตัวร่างนะครับเราใช้สูตรเหมือนเดิมในงวดที่แล้วเนื่องจากว่ายังเดินดีทั้ง2สูตรผมก็จะทบทวนอีกครั้งนึงสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับสูตรที่5หลักคิดก็คือใช้หลักหมื่นรางวัลที่1บวกกับหลัก10ล่างได้เท่าไหร่นำมาบวกกับรหัสรวยคือ1258ครับงวด16พฤศจิกายน59เด่น7814ออก44งวดวันที่1ธันวา59เด่น0147ออก77งวดวันที่16ธันวา59เด่น6705ออก35งวดวันที่30ธันวา59เด่น7814ออก46งวดวันที่17มกราคม60เด่น2369ออก25งวดวันที่1กุมภา60เด่น7814ออก42และงวดที่จะถึงนี้คืองวดวันที่16กุมภาพันธ์2560เด่น0147นะครับ0147เรามาดูว่าจะเข้าตัวไหนคราวนี้มาประกบกับอีก1สูตรครับคือสูตรที่4อันนี้เราก็ตั้งชื่อขึ้นเองนะครับตามความเหมาะสมสูตรที่4นี้หลักคิดก็คือนำหลักร้อยบนของรางวัลที่1มาบวกกับหลักหน่วยบนคือหลักหน่วยรางวัลที่1ครับได้เท่าไหร่ก็นำมาบวกกับรหัสรวยคือ1267งวดวันที่16พฤศจิกายนได้ตัวเด่นคือ3469ออก44งวดวันที่1ธันวา59เด่น7823ออก77งวดวันที่16ธันวา59เด่น0156ออก35งวดที่30ธันวา59เด่น9045ออก46งวดที่17มกราคม60เด่น0156ออก25งวดที่1กุมภา60งวดที่แล้วครับ9045ออก42งวดที่ถึงนี้ครับ16กุมภาพันธ์2560เด่น9045ดูว่าจะออกอะไรนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาใช้2สูตรด้วยกันคือสูตรที่5เด่นที่0147สูตรที่4เด่นที่9045เราจะเห็นว่าเลขเด่นทั้ง2สูตรนั้นมีตัวเหมือนกันอยู่2ตัวครับคือเลขชนเด่นคือ0กับ4นะครับเรามาจัดเป็นชุดพื้นฐาน16ชุดด้วยกันก็คือ09 00 04 05 19 10 14 15 49 40 44 45 79 70 74 75ครับคู่ดับของเรางวดนี้ก็คือ02 14 24 34 25 26 27 28 48 49 56 58 59 67 68 78 39 69 89ครับคราวนี้มาดูชุดเด่นของเราในงวดวันที่16กุมภาพันธ์2560ครับวิ่ง0นะครับวิ่ง0ชุดเด่นของเราคือ09 03 01 05ครับถ้าเบิ้ลงวดนี้ก็เป็น00ครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทั่วหน้ากันครับสวัสดีครับ